สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาอันบ็อกซ์ตัว Pull Off Tester นะครับยี่ห้อ Posec นะครับซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ DY นะครับทาง Posec เนี่ยจะออกตัว Pull Off Tester ออกมาทั้งหมด3รุ่นนะครับจะเป็น DY 206 DY 216และ DY 225นะครับแต่ตัวที่ผมจะมาอันบ็อกซ์วันนี้นะครับจะเป็นตัว DY 216นะครับcapacity ประมาณ 15.5 kN กิโลนิวตันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในนี้มันมีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับภายนอกตัวนี้เนี่ย Posec เขาจะให้เครื่องมือมาพร้อมกระเป๋านะครับเป็นพลาสติกแข็งแรงเลยนะครับเหมาะสำหรับการออกออนไซต์ก็ได้สบายหรือจะอยู่ในแลบก็ดีนะครับทีนี้มาดูข้างในกันนะครับเปิดมาปุ๊บเนี่ยครับก็จะเจอกล่องที่ออกแบบดีไซน์มานะครับภายในสวยงามมากนะครับแล้วก็แข็งแรงแล้วก็หิ้วไปไหนมาไหนเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงว่าสินค้าจะมีปัญหากระแทกหรือว่าจะเสียหายนะครับทีนี้เรามาดูข้างในกันว่าเรามีอะไรบ้างนะครับมาไล่ทีละอย่างเลยนะครับอันตัวแรกเลยก็จะเป็นตัว USB นะครับสายนะครับใช้กับอะแดปเตอร์นะครับตัวนี้อะแดปเตอร์เราเสียบใช้ตัวนี้ได้แล้วก็ตัวนี้ก็ยังสามารถใช้เชื่อมต่อกับตัวคอมพิวเตอร์นะครับ PC ซึ่งตัวซอฟต์แวร์เดี๋ยวนี้ครับซอฟต์แวร์เราต้องไปดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ของ Posec เอานะครับก็ฟรีซอฟต์แวร์นะครับไปดาวน์โหลดกันได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นหัวอะแดปเตอร์ก็แล้วแต่ที่จะใช้เลยนะครับโดยปกติแล้วผมชอบตัวนี้มากกว่าเพราะว่ามันล็อกแล้วมันแน่นกว่านะครับโอเคต่อมาก็จะเป็นตัวที่ให้มาก็จะเป็นตัวดิสนะครับตัวดิสตัวนี้เขาให้มาเป็นดิสแบบกลมนะครับแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ50มิลนะครับมาพร้อมกับตัวหัวน็อตใช้คู่กันครับแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นตัวประแจคอม้าไว้ขันถอดเข้าถอดออกใส่แบตเตอรี่นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวระดับน้ำนะครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับจะเป็นตัวแบตเตอรี่นะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยครับมันก็จะให้แยกมาถ้าเราสามารถซื้อแยกได้นะครับซื้อเปลี่ยนได้หรือว่าถ้ามันเสียก็ซื้อเปลี่ยนได้ตัวนี้จะเป็นช่องที่สำหรับชาร์จนะครับหรือต่อเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับตัวนี้นะครับช่องนี้แล้วก็ให้ขามา1นะครับต่อมาก็จะเป็นตัวคู่มือนะครับเขาก็จะใส่มาเป็นแฟ้มเล็กๆน่ารักเลยนะครับเอกสารที่จะให้นะครับตัวแรกก็จะเป็นตัว Certificate of Conformity นะครับแล้วก็ Declaration of Conformity นะครับแน่นอนครับคู่มือครับเป็นภาษาอังกฤษครับไม่มีภาษาไทยครับแล้วก็ตัว Certificate นะครับของตัวเครื่องมือนะครับก็ใช้งานได้เลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยครับมาดูตัวเครื่องกันนะครับตัวเครื่องแข็งแรงน้ำหนักใช้ได้เลยใส่ขาก่อนนะครับจะได้ตั้งได้ครับโอเคเรียบร้อยครับตัวนี้ตัวเครื่องเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะมาดูรอบๆกันนะครับก่อนอื่นเลยเรามาดูด้านบนก่อนนะครับด้านบนตัวนี้จะเป็นจอ LCD นะครับก็2 สีนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นคีย์แพดฟังก์ชันนะครับกดปุ่มตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อหมุนเกลียวแล้วก็ยกปรับระดับนะครับแล้วก็ตัวด้านบนนี่ครับจะมีรูนิดนึงเป็นตัวเกลียวให้เราใส่ระดับน้ำสามารถใส่ระดับน้ำตรงนี้ไปได้นะครับเอาไว้เช็คระดับก่อนทดสอบทุกครั้งนะครับต้องอยู่ในระดับนะครับโอเคทีนี้มาดูด้านรอบๆก่อนนะครับด้านตรงนี้ครับก็จะเป็นโลโก้เรียบหรูง่ายไม่มีอะไรด้านขวาและด้านซ้ายด้านขวาไม่มีอะไรส่วนด้านซ้ายเนี่ยครับก็จะเป็นรูช่องตัวน้ำมันไฮดรอลิกนะครับแล้วก็
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตัวที่เราจะต้องใส่แบตเตอรี่เข้าไปตรงนี้ครับเวลาเราใส่แบตเตอรี่แล้วก็จะทำการใส่สายเคเบิลตัวนี้ครับเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมลองถอดตัวนี้ให้ดูระวังนิดนึงใส่ให้มันแบบหัวมันเต็มหน้านะครับแล้วก็ค่อยขันมันออกไปเพราะว่าถ้าเกิดไม่ระวังเนี่ยครับหรือว่าใส่ไม่ตรงเนี่ยครับหัวมันจะทำให้หัวน็อตตัวนี้ครับมันเสียนะครับเปิดออกมาก็จะเป็นช่องที่เราไว้ใส่แบตเตอรี่นะครับแน่นอนเอาตัวขั้วนะครับขึ้นข้างบนนะครับกดเข้าไปล็อกปิดให้แน่นใส่น็อตครับเหมือนเดิมขันเข้าไปนะครับก็ระวังนะครับตอนขันโอเคทีนี้ให้ดูนิดนึงว่าช่องเนี่ยครับจะเป็นจุกที่เราเปิดมาเราสามารถใส่ตัว USB ตัวนี้ครับเข้าไปในนี้ได้ก็เอาไว้ชาร์จเอาไว้เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์นะครับ2ตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตมาทีนี้เรามาดูตัวด้านใต้ตัวนี้ครับด้านใต้ตัวนี้ครับก็จะเป็นขาตัวนี้ครับที่ให้มันจะให้มาทั้งหมดเนี่ย3ตัวนะครับสามารถถอดออกได้หมดเลยนะครับทีนี้ตอนเราจะถอดเนี่ยครับก็หรือจะใส่นะครับก็ให้ดูตรงนี้นิดนึงเกลียวต้องระวังนะครับต้องให้แน่นนิดนึงแล้วก็ขาส่วน2ส่วนนี้สามารถปรับระดับได้นะครับตามพื้นที่นะครับโอเคปึ๊บมาดูคร่าวๆกันหน้าตาฟังก์ชันครับเปิดปุ๊บหน้าจอก็ขึ้น DY216 นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe กดกระดิ่งครับเราจะออกวิดีโอมาเพิ่มเติมให้นะครับเราอันบ็อกตัวสินค้าอื่นๆนะครับ